ช anel ของพี่ก่อนนะก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึงพี่ชื่อพี่โต้งนะครับก็อยากจะทำคลิปวิดีโอเนี่ยมาสอนน้องๆก็ในคอร์สนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรม EA หรือว่าเขียนโรบอทเนี่ยโดยเขียนมันลงในตัว MT5 ก็คือโปรแกรมเทรดซึ่งน้องน่าจะคุ้นเคยกันมาบ้างระดับหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะมาให้ความรู้กับทั้งคนที่เป็นแล้วหรือว่าคนที่กำลังมองหาว่าจะเริ่มต้นยังไงอยู่โดยพี่ก็จะทำเป็นซีรีส์ยาวๆไปเลยทุกคนก็จะสามารถเข้ามาดูเป็นตอนๆเลือกดูเอาส่วนไหนที่เข้าใจแล้วก็ข้ามได้เลยอะไรทำนองนี้ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนคือพี่เป็นคนที่พูดเหมือนจะพูดเร็วนิดนึงแล้วก็ลิ้นค่อนข้างที่จะพันกันเลยประมาณเนี้ยน้องๆก็อาจจะต้องลดความเร็ววิดีโอหรือว่าเพิ่มความเร็วก็ได้แล้วแต่ก็จะเป็นการอธิบายสบายๆนะพี่ก็จะไม่ค่อยซีเรียสกึ่งไม่เป็นทางการนะก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยแล้วกันแรกสุดเนี่ยในเอพิโซดแรกเนี่ยพี่ก็อยากจะมาอธิบายเรื่องเมนูการใช้งานของ GUI ของตัว MT5 ก่อนซึ่งหลายคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วเทรดอยู่แล้วก็อาจจะข้ามไปได้เลยแต่ในมุมของพี่เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ลองเข้ามาฟังก่อนแต่เบื้องต้นเนี่ยพี่ก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องการกดใช้เทรดอะไรยังไงนะพี่จะพูดในส่วนของที่มันจะใช้เกี่ยวกับตัวการเขียนโปรแกรมของเราคืออย่างแรกที่เราต้องรู้จักมันเนี่ยก็คือปุ่มนี้เลยครับปุ่มที่มันเรียกว่า editor metacode language editor ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะกด F4 ก็ได้นะครับใช้ปุ่ม F4 เพื่อจะเป็นตัวเรียกขึ้นมาได้เลยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้จะอธิบายในเอพิโซดถัดไปก็ถัดจากปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มนี้ครับที่เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมเราก็คือเป็นการ enable ตัว EA นั่นเองถ้าเกิดเราอยากจะปิดไม่ให้มันเทรดหรือว่าให้มันเทรดได้ออกออเดอร์ได้เนี่ยก็คือปิดเปิดที่ปุ่มนี้นะฮะถ้าสังเกตก็คือจะเห็นว่ามันมีเป็นรูป Play ครับสีเขียวไอคอน Play ถ้ากดแล้วถ้ากดอีกทีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกากบาทสีแดงประมาณนี้ครับก็คือ stop ไม่ใช่ EA ไม่ทำงานนะ EA ทำงานปกติแต่ว่า EA จะไม่สามารถออกออเดอร์ได้อันนี้ก็จะเข้าใจกันตามนี้ก่อนซึ่งจริงๆถ้าเรามีหลาย EA เนี่ยอันนี้พูดเพื่อเลยเราสามารถจะปิดบาง EA ไม่ให้เทรดก็ได้แล้วเปิดอันนี้โดยรวมให้เทรดได้ก็คือบาง EA เปิดบาง EA ปิดอันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นแต่ว่ายังไม่ต้องซีเรียสนะก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมันเป็นเมนูธรรมดาของการเทรดส่วนที่พี่อยากอธิบายถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ก่อนไอตัว Data Window เนี่ยคือมันอาจจะต้องใช้ในการดีบักโปรแกรมอย่างเช่นในกรณีนี้พี่กดเมาส์กลาง middle mouse เพื่อจะเอาเคอร์เซอร์ออกมาเรียกว่า crosshair นะ crosshair ตัวนี้นะพอเราเอา crosshair นี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะสมมติในตัวอย่างเนี่ยพี่ขอโทษทีนะขอแป๊บนึงสมมุติเราจะดูค่าสโตงเนี้ยตรงยอดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เปิด crosshair ไม่ได้มีตัว data window เนี่ยมันจะไม่สามารถดูได้เพราะว่าเราจะไม่รู้เท่าไหร่เราก็อาจจะกะได้ว่ามัน80กว่าแต่จริงๆเราต้องการค่าแบบถูกต้องเพราะว่าบางครั้งเราจะต้องเอาไปเขียนโปรแกรมไปเช็คดูเขียนโปรแกรมดึงค่ามาตรงไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอเราเลือกcrosshairไป over มันอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นค่ามันตรงนี้ถูกไหมตรงนี้พี่ขอวงนี้นะมันก็จะเห็นค่ามันปุ๊บ82.57 แล้วก็ signal เป็น76อะไรแบบนี้ครับเราก็จะสามารถดูได้เพราะฉะนั้นdata window นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญซึ่งมันเปิดปิดยังไงเหรอก็ง่ายมากเลยครับตรงนี้สมมติพี่ปิดไปก่อนเรากดที่ view แล้วก็มาเลือกที่ data window ตรงนี้ครับมันก็จะมาเราสามารถจะย้ายได้ปกติเลยย้ายไปไหนก็ได้ไปแทรกตรงนู้นตรงนี้หรือว่าจะเอามาไว้แบบแนวตั้งแบบพี่ก็ได้ถ้าเกิดเรามีอินดิเคเตอร์เยอะๆเราก็จะมองสะดวกหรือว่าไว้ตรงแทรกระหว่างตัว symbol market watch ตรงนี้กับตัว navigator ก็ได้ครับเช่นอย่างนี้เราก็เอามา
แทรกไว้ตรงนี้ปึ้งมันก็จะเพี้ยนๆใช่ไหมก็ลองปรับดูครับถ้าใครลองทำปุ๊บก็ปรับดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหน้าจอพี่ค่อนข้างจะ resolution เยอะนะครับมันก็จะดูได้อยู่แต่ถ้าเกิดบางคนแบบเป็น Full HD เงี้ยมันก็อาจจะไม่เห็นละมันอาจจะแบบมองไม่เต็มตรงนี้เห็นไม่กี่ช่องอะไรเงี้ยลองไปปรับดูนะก็ไปต่อก็จะเป็นส่วนของตัว Toolbox ข้างล่างนี่ครับ Toolbox ข้างล่างเนี่ยอันนี้ก็คือปกติของการเทรดอันนี้พี่ขอข้ามเลยแต่เราจะมาโฟกัสกันที่ตัวแท็บตรงนี้แท็บ Expert แท็บ Expert เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนตัว Terminal เวลาเราเขียนโปรแกรมถ้าเกิดคนที่เขียนโปรแกรมมาสักระยะอย่างเช่นเรารันโค้ดปุ๊บเรา print output อะไรบางอย่างออกมาเนี่ยมันคือตรงนี้แหละที่มันจะมาขึ้นซึ่งในอย่าง CMD ของ Windows หรือว่าเราจะรัน PowerShell เงี้ยมันก็จะดูตรงหน้านั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันไม่มีหน้าแบบนั้นมันก็จะต้องมาดูผ่านตรง Toolbox ตรงนี้แล้วก็ใน Tab Expert ก็สามารถจะดูหลอกนี้ได้ก็คือพิมพ์ปุ๊บออกมาก็จะเป็นบรรทัดเรื่อยๆทีนี้ตรงนี้พี่ขอโชว์ไฟล์ให้ดูนิดนึงก็คือเราสามารถคลิกขวาตรงนี้ครับแล้วก็กด Open พอกด Open ออกมาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นไฟล์ถ้าเราไปคลิกเข้าไปก็คือเป็นหลอกไฟล์ตรงนี้แหละจะเห็นว่ามันจะเก็บเป็นวันครับก็คือตรงนี้ก็คือถ้าเราเขียนโปรแกรมเยอะๆแล้วรัน EA แบบพิมพ์เอาพุทมาดีบักข้อมูลต่างๆมากๆเนี่ยบางครั้งมันก็จะทำให้ตัวไฟล์ตรงนี้มีขนาดใหญ่เราก็ต้องมาลบก็อันนี้ก็คือจะฝากน้องเข้ามาดูว่าถ้าเกิดเราเขียนเยอะๆปุ๊บเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์เต็มอะไรเงี้ยเราก็มาลบทิ้งที่ตรงนี้ได้เปิดเข้ามาแล้วก็ดีลีทไฟล์ทิ้งได้เลยครับไม่มีอะไรก็จริงๆโดยรวมก็จะหมดแล้วเบื้องต้นก็ตรงนี้ของการใช้ GUI ที่จะเกี่ยวข้องกับการใช้ EA นะตรงนี้เดี๋ยวขอเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันตรงนี้จะเป็นส่วนของ EA ที่เราเขียนอย่างสมมติในกรณีที่พี่เขียนมาเนี่ยพี่สร้างโฟลเดอร์เป็นหมวดหมู่ไว้อย่างนี้สมมติพี่อยากจะเอาตัวเนี้ยเข้ามาใส่เข้าไปในตัวเรียกว่ากราฟที่เราเปิดอยู่เนี่ยเราก็สามารถจะดับเบิลคลิกก็ได้แล้วก็เลือก setting กดโอเคหรือว่า drag and drop ลากมาแล้วก็ปล่อยแล้วก็ใส่ค่าแล้วก็กดรันได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียกว่าการรัน EA นะก็โดยรวมก็น่าจะครบสำหรับ Basic Interface เบื้องต้นตรงนี้ครับก็จะไม่มีอะไรมากก็คือมีแค่ตรงนี้ขอทวนอีกทีนะ Editor เปิดปิด EA แล้วก็ส่วนของตัว Expert Terminal ตรงนี้ครับที่จะใช้แล้วก็ EA ที่เรา compile เสร็จแล้วก็จะอยู่ตรง Navigator ตรงนี้ที่เขียนว่า Expert Advisor โดยรวมก็จะประมาณนี้ไม่ลืมตรงนี้ด้วย Data Window อาจจะต้องใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ก็อันนี้จะเป็นเบื้องต้นเนาะในเอพิโซดแรกก็สั้นๆเดี๋ยวพี่ขอจบเอพิโซดนี้ไว้ก่อนโดยเดี๋ยวเซสชั่นถัดไปเอพิโซดถัดไปเนี่ยพี่จะมาพูดถึงเรื่องหน้าตาของไอ้ตัว editor ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเอพิโซดต่อไปเอพิโซดนี้ก็ขอจบ